ในยุคนั้นคือยังไม่มีที่เราเรียกว่าเป็นบริษัท organizer ทำนู่นทำนี่จัดอีเวนต์ไม่มีเพราะฉะนั้นโดดออกมาทำธุรกิจเนี่ยไม่ได้อยากเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับอยากเพียงแค่ทำงานที่ตัวเองชอบสิ่งที่ผมทำเนี่ยเราไม่ได้ทำจากเงินเป็นตัวตั้งเราทำจากสิ่งที่เราชอบก่อนพอเราทำสิ่งที่เราชอบมีคุณภาพคนยอมรับเดี๋ยวมันก็มีเงินมาเอง AEC นี่ไม่ได้แปลว่าเราจะได้ประโยชน์คนเดียวนะครับทุกคนทั้งภูมิภาคได้ประโยชน์แต่คนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดคือคนที่เห็นโอกาสแล้วก็บุกก่อนและใช้โอกาสนั้น